ครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นไม้แขวนเสื้อนะครับทีนี้จะเป็นลักษณะของจะนำไม้แขวนเสื้อมาทำเป็นลักษณะของแขวนพวงแขวนผ้ากันนะครับผมใช้งานประโยชน์ใช้สอยคือเพิ่มพื้นที่ในการแขวนนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากไม้แขวนในคลิปนี้ครั้งนะครับเป็นแกลลอนครับแกลลอนบรรจุพวกน้ำยาซักแห้งน้ำยารีดผ้าน้ำยาล้างจานต่างๆนะครับผมทีนี้ผมจะนำมาทำเป็นห่วงแขวนผ้าครับติดผนังครับผมจัดเก็บสะดวกขึ้นครับผมโอเคครับ